ฉี่ปกติเหลืองจางประมาณนี้ถือว่าสุขภาพดีแล้วนะครับกินน้ำเยอะๆมากๆจนปัสสาวะใสแบบเป็นน้ำเปล่าเนี่ยเป็นพิษกับร่างกายได้นักวิ่งมาราธอนวิ่งนานๆขาดน้ำขาดเกลือแร่ปัสสาวะกลายเป็นสีนี้สีน้ำตาลถ้าปัสสาวะเป็นสีนี้เนี่ยอันนี้รอไม่ได้เกิดจากพวกกล้ามเนื้อสลายบาดเจ็บอย่างรุนแรงถ้าสมมติว่าเราปัสสาวะเป็นสีนี้เนี่ยให้ตระหนักเอาไว้เลยว่าเฮ้ยคนไทยบริโภคโซเดียมมากกว่า WHO แนะนำเกือบถึง2เท่าตอน1วันเราบริโภคเกลือได้แค่1ช้อนชา 2,000 มิลลิกรัมของโซเดียมแต่เรากินข้าวผัดทะเล750บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 1,300 ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้คือหนักสุด 7,000 มิลลิกรัมกินเค็มไม่ใช่แค่ความดันสูงอย่างเดียวไตเรื้อรังตามมาแน่นอนกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเส้นเลือดสมองตีบแตกมะเร็งกระเพาะอาหารเราต้องใช้ชีวิตอย่างเงี้ยต้องกินอย่างเงี้ยทุกวันเราต้องเปลี่ยนยังไงบ้างครับถ้าเรายังอยากกินอาหารพวกนี้อยู่ก็จะต้องสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง Zero Six อยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้และคิดว่าคอนเทนต์แนวนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับหลายคนอาจจะคิดว่าการเป็นโรคไตต้องปวดหลังปัสสาวะเป็นฟองหรือต้องกินอาหารเค็มจัดๆแต่หลายคนเนี่ยอาจจะเป็นโรคไตเสื่อมไปแล้ว10 ปีโดยไม่รู้ตัวบางคนมาโรงพยาบาลเพราะว่าท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนแล้วมาตรวจปรากฏว่ามีอาการเรื่องของไตเสื่อมเนี่ยไปแล้วเกือบ 80% วันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับว่าอาการหรือสัญญาณแบบไหนที่บอกว่าไตของเรากำลังเสื่อมแล้วนะน้ำตาลเนี่ยถ้าสูงมากจะทำลายไตของเราได้ยังไงและการฟอกไตเนี่ยมันน่ากลัวจริงหรือเปล่านอกเหนือไปจากนั้นเราจะมาดูเรื่องของอาหารการกินกันครับว่าอาหารประเภทไหนที่มันมีรสชาติเค็มมากหรืออาหารประเภทไหนที่ไม่เค็มเลยรสชาติเนี่ยไม่เค็มเลยแต่จริงๆแล้วมันมีความเค็มแอบแฝงและทำลายสุขภาพของเราสำหรับบางคนที่ยังเหลือไตอยู่นะครับหรือว่ากำลังฟอกไตอยู่เราก็จะมาดูกันว่าวิธีการรักษาดูแลสุขภาพของเราควรทำยังไงกันบ้างครับวันนี้อยู่กับคุณหมอปรินซ์อายุรแพทย์โรคไตสวัสดีครับหมอปรินซ์สวัสดีครับฝากคุณหมอปรินซ์แนะนำตัวหน่อยครับครับผมนายแพทย์สรัญญพงษ์นุ่นประพันธ์อายุรแพทย์โรคไตครับหรือหมอปรินซ์หมอโรคไตนะครับปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านบึงจังหวัดชลบุรีและคลินิกหมอปรินซ์โรคไตครับดีเลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องของปัจจัยหรือพฤติกรรมอะไรที่ทำให้คนไทยเนี่ยเป็นโรคไตมากขึ้นปัจจุบันเนี่ยคุณหมอพบว่ามีคนไทยเป็นโรคไตมากขึ้นไหมครับใช่ครับปัจจุบันเนี่ยในประเทศของเรานะครับมีคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ยจริงๆเยอะมากๆเนื่องจากว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงการกินเค็มจัดกินหวานจัดกินมันจัดทำให้เกิดโรคประจำตัวครับเช่นเบาหวานความดันไขมันแล้วก็นำมาสู่โรคไตเรื้อรังครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเข้าใจแล้วก็ลงดีเทลลึกๆไปเลยนะครับหลายคนจะได้ป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นโรคไตครับเคยไปเจอคนไข้นะครับซึ่งมีอาการแบบปวดท้องเสียก็เลยไปโรงพยาบาลเพราะมีอาการอาเจียนหนักด้วยนะครับแต่พอไปโรงพยาบาลปุ๊บตรวจคุณหมอบอกว่าเป็นไตระยะที่3แล้วซึ่งไม่มีอาการเลยสรุปแล้วเนี่ยการที่ไตคุณเสื่อมไปแล้วเกือบ 80% เนี่ยมันไม่มีอาการเลยเหรอครับประเด็นนี้เป็นเรื่องจริงไตของเราเนี่ยครับเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการกรองของเสียกรองเกลือนะครับแล้วก็สร้างสมดุลความดันในร่างกายนะครับซึ่งปกติไตของเรามี2ข้างไตเราเก่งมากแล้วก็ทนมากๆหากมีการบาดเจ็บของไตบางส่วนไตส่วนที่เหลือเนี่ยมันทำงานชดเชยกันได้ดีมากๆดังนั้นกว่าที่คนไข้จะมีอาการเช่นอาการปัสสาวะผิดปกติความดันสูงของเสียข้างเนี่ยไตมักจะต้องเสื่อมไปมากๆแล้วเกิน 70-80% แล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่าไตเราเริ่มเสื่อมแล้วคือเราต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลอย่างเดียวเลยไหมครับโดยปกติถ้าคนไข้มีปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคไตเช่นเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นนิ่วทางเดินปัสสาวะหรือว่าอายุเยอะๆกินยาสมุนไพรกินยาแก้ปวดนานๆพวกนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงซึ่งหากมีปัจจัยเสี่ยงแค่1ข้อครับแนะนำให้ต้องไปตรวจเลือดตรวจปัสสาวะเพื่อคัดกรองหาโรคไตครับแล้วมันมีอาการไหมครับว่าอาการนี้มันจะบ่งบอกว่าคุณไตเริ่มทำงานไม่ดีแล้วครับหรือว่าสุดท้ายแล้วต้องรอจนป่วยแล้วต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลครับอาการเนี่ยอย่างที่บอกว่าระยะแรกมักจะไม่รู้เลยเหมือนปกติคนทั่วไปเลยใช่จนกระทั่งไตทำงานลดลงมากๆแล้วอาจจะเริ่มผิดปกติเช่นปัสสาวะผิดปกติปัสสาวะออกน้อยปัสสาวะตอนกลางคืนปัสสาวะเป็นเลือดปัสสาวะเป็นฟองหรือว่าอยู่ดีไปวัดความดันแล้วความดันสูงโดยที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยความดันสูงมาก่อนหรือมีอาการเหนื่อยง่ายเพลียง่ายซึมง่ายทานไม่ลงพวกนี้ครับเป็นอาการที่จะเห็นได้ว่ามันไม่จำเพาะเลยแต่เป็นอาการที่อาจจะบอกว่าคุณกำลังจะเป็นโรคไตได้ครับแล้วโรคไตมันแบ่งไหมครับว่ามันแบ่งทั้งหมดกี่ระยะด้วยกันนะครับใช่ไตเรื้อรังนะครับถ้าเราพูดถึงไตเรื้อรังเราจะแบ่งเป็น5ระยะอัตราการกรองไตของคนปกติจะอยู่ที่มากกว่า90นะครับ90หน่วยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไตเรื้อรังการกรองไตเนี่ยจะต้องต่ำกว่า60ระยะ1 2 3 4 5เลขยิ่งมากแปลว่าคนไข้ยิ่งเป็นเยอะ
เช่นไตระยะ3ก็อาจจะเป็นระยะกลางๆระยะ4เริ่มเป็นมากขึ้นระยะ5ก็เรียกว่าเป็นไตวายเรื้อรังระยะท้ายแล้วสุดท้ายอาจจะต้องนำไปสู่การล้างไตนั่นเองโอ้โหแปลว่าเรื่องของระยะการเป็นโรคไตเนี่ยมันมีทั้งหมด5ระยะเพราะฉะนั้นระยะต้นๆอาจจะไม่มีอาการแล้วคนไข้ก็ไม่รู้ตัวทำให้เริ่มเสื่อมไปเรื่อยๆและคราวนี้เนี่ยถ้ามันไตวายเฉียบพลันกับไตวายเรื้อรังมันต่างกันยังไงอะครับโอเคไตวายเฉียบพลันคือเฉียบพลันแปลว่าการบาดเจ็บของไตเนี่ยเกิดขึ้นเร็วในหลักชั่วโมงถึงหลักวันนะครับไตวายเฉียบพลันเนี่ยถ้าสมมติเราเจอเร็วรักษาสาเหตุได้เร็วก็สามารถที่จะไตกลับมาใกล้เคียงปกติหรือปกติได้เลยซึ่งสาเหตุของไตวายเฉียบพลันเช่นถ้าเรากินน้ำไม่เพียงพอออกกำลังกายเสียเหงื่อมากๆหรือมีการเสียเลือดมากๆหรือเป็นพวกกลุ่มโรคไตอักเสบหรือเป็นการอุดกั้นทางเดินปัสสาวะจากนิ่วจากก้อนต่างๆพวกนี้ครับทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันเจอเร็วรักษาสาเหตุก็หายได้แต่ไตวายเรื้อรังเนี่ยคือคำว่าเรื้อรังเนาะเรื้อรังแปลว่านานแล้วไม่หายได้นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เสื่อมลงเรื่อยๆเราจะตัดระยะเวลาที่การบาดเจ็บของไตเกิน12 สัปดาห์หรือว่า3 เดือนนั่นเองแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยอยากให้คุณจิมมี่ลองเดาดูว่าคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังที่ต้องนำไปสู่การล้างไตอันดับ1คิดว่าเป็นโรคไตจากอะไรความดันไหมครับเกือบถูกครับเกือบถูกอันดับ1จริงในประเทศไทยของเราก็คือคนไข้ที่เป็นไตวายเรื้อรังระยะท้ายจนต้องล้างไตอันดับ1คือโรคเบาหวานเบาหวานแล้วก็ทำให้เกิดเบาหวานลงไตอย่างที่เราพูดกันอันดับที่2คืออย่างที่คุณจิมมี่บอกคือเป็นโรคความดันโลหิตสูงมาเป็นเวลานานจนทำให้ไตบาดเจ็บอันดับที่3ก็จะเป็นโรคไตอักเสบเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆโรคเนี่ยมันคือคุณอาจจะเป็นโรคอื่นมาก่อนถูกไหมครับเป็นเบาหวานเป็นความดันแล้วมันทำให้เรื่องของไตของคุณเริ่มทำงานหนักมากขึ้นแล้วก็เสื่อมมากขึ้นนั่นเองแต่เรื่องของไตเฉียบพลันแปลว่าอันนี้มันมีสาเหตุชัดเจนเร็วแล้วถ้าเรารีบแก้มันทันเนี่ยแล้วมันก็สามารถกลับมาคืนได้ถูกไหมครับแต่เฉียบพลันเนี่ยมันจะมีอาการไหมครับเฉียบพลันก็มีอาการได้ครับเช่น1มีอาการที่เป็นจากสาเหตุเนาะมีการเสียน้ำเยอะเสียเลือดเยอะนะครับหรือปัสสาวะอาจจะลดลงอย่างรวดเร็วเช่นอยู่ดีวันนี้ก็ไม่ปัสสาวะเลยหรือปัสสาวะน้อยมากๆหรือปัสสาวะมามีเป็นสีผิดปกติเช่นมีปัสสาวะปนเลือดออกมาอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นอาการได้แล้วคราวนี้หลายคนผมเคยเห็นคนไข้บ่นตลอดเวลาว่าเนี่ยปวดหลังแปลว่าเป็นโรคไตสรุปแล้วการปวดหลังแบบไหนอาจจะบ่งบอกได้ว่าเป็นโรคไตอะครับก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าไตเราอยู่ตรงไหนครับไตเราจะอยู่บริเวณช่องท้องทางด้านหลังตรงนี้นะครับผมวางอยู่2ข้างกับตัวกระดูกสันหลังจะวางตัวอยู่บริเวณบั้นเอวตรง4ข้างตรงนี้ดังนั้นถ้าเราจะปวดหลังที่เกี่ยวกับไตเนี่ยมักจะต้องปวดบริเวณบั้นเอวหรือ4ข้างทั้ง2ข้างแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือโรคไตเรื้อรังโดยส่วนมากไม่ได้มาด้วยการปวดหลังอาการปวดหลังโดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้ไม่ได้เป็นโรคไตกล้ามเนื้ออักเสบใช่เป็นพวกกล้ามเนื้ออักเสบหรือกระดูกสันหลังมีปัญหาอะไรเงี้ยครับผมดังนั้นอยากจะบอกว่าคนไข้โรคไตเรื้อรังอ่ะโดยส่วนใหญ่มักจะไม่ได้มาด้วยอาการปวดหลังก็อาจจะเป็นสาเหตุอื่นก็ได้นะครับเนาะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าไตมันอยู่ตรงนั้นคนก็เลยคิดไปว่าอาจจะเป็นโรคไตที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมครับแต่ว่ามีภาวะบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับโครงสร้างไตเช่นการเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะอุดท่อปัสสาวะแล้วทำให้เกิดเรื่องของอาการปวดก็จะปวดบริเวณบั้นเอว4ข้างได้หรือการติดเชื้อรุนแรงในเนื้อไตก็อาจจะทำให้มีอาการปวดได้นั้นก็จะมีโรคบางโรคครับที่อาจจะทำให้นำมาด้วยอาการปวดแล้วการปวดแบบนั้นมันเป็นปวดแบบตึ๊บแบบปวดแบบเฉียบพลันแทงไปที่หลังหรือมีร้าวอะไรไหมครับถ้าเป็นปวดจากนิ่วที่อุดท่อทางเดินปัสสาวะก็จะปวดเฉียบพลันได้แล้วก็จะปวดแบบบีบปวดเหมือนคนมารัดนะครับผมรัดแรงๆปวดบีบแล้วก็คลายๆแล้วก็อาจจะมีร้าวบริเวณขาหนีบถ้ามีอาการแบบนี้อาจจะต้องระวังพวกนิ่วอุดตันทางเดินปัสสาวะแล้วอีกอันนึงที่คนถามบ่อยมากเลยก็คือเนี่ยฉี่แล้วเป็นฟองเป็นโรคไตแน่นอนจริงหรือเปล่าครับปกติคนเราสามารถฉี่เป็นฟองได้ครับซึ่งฟองเนี่ยก็อยากจะให้แยกเป็นฟองปกติกับฟองที่ผิดปกติกันฟองปกติเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในภาวะที่เราขาดน้ำหรือถ้าเรานอนกลางคืนยาวๆสังเกตว่าตื่นเช้ามาถ้าเราปัสสาวะแรกเนี่ยมันมักจะมีฟองอยู่แล้วแต่ฟองลักษณะของมันจะเป็นฟองที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ไม่เยอะมากเราก็ลองกดน้ำดูครับถ้ากดน้ำแล้วฟองมันหายไปแล้วก็ไม่ได้เป็นทุกครั้งอันนี้มักจะเป็นฟองที่ปกติแต่ถ้าเป็นฟองผิดปกตินะจะเป็นฟองแบบเล็กๆละเอียดเหมือนฟองพวกเบียร์แล้วก็จะเยอะกดน้ำ1 ครั้งหันไปดูอ่ะฟองจะไม่หมดแล้วก็เป็นทุกครั้งอันนี้เป็นสัญญาณที่ผิดปกติที่บอกว่าอาจจะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้วทั่วไปเมื่อกี้ที่พูดว่าคนเรามันอาจจะเกิดฟองได้ไอ้ฟองนี่มันเกิดจากอะไรในร่างกายของเราครับ1ก็คือภาวะขาดน้ำเนาะเกิดได้เพราะเรานอนทั้งคืนถูกต้อง2ก็คือคนไข้ที่ลำปัสสาวะเขาอาจจะแรงกว่าปกติแล้วมันไปกระทบกับผิวน้ำมันทำให้ก่อฟองได้
แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของบางทีในสุขภัณฑ์ของเรามันมีสารทำความสะอาดอยู่ ครับ การที่เราปัสสาวะลงไปเนี่ย มั มัน น ไป ก็ โดน ก่อฟองได้ ฟองขึ้นมา ใช่ แต่สำหรับคนที่เป็นโรคไตแล้วเมื่อกี้มีภาวะบอกว่าโปรตีนรั่วนะครับเนาะอันเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ไงโปรตีนมันหลุดออกไปได้ยังไงอะครับ ปกติเนี่ยหน่วยไตของเราเนี่ยทำหน้าที่ในการกรองนะครับแต่หากมีความผิดปกติของตัวหน่วยกรองไตหรือผนังหลอดเลือดฝอยในไตเนี่ยที่มีการบาดเจ็บหรือการอักเสบจะทำให้มีการหลุดลอดของตัวพวกโปรตีนหรือพวกโปรตีนไขขาวเนี่ยออกไปทางปัสสาวะการที่เรามีโปรตีนรั่วไปเนี่ยจากโรคไตอักเสบหรือโรคหลอดเลือดฝอยอักเสบต่างๆในไตเนี่ยอาจจะทำให้เกิดโปรตีนรั่วแล้วก็เกิดเป็นฟองในปัสสาวะนั่นเอง หมายความว่าถ้าเรายิ่งโปรตีนรั่วมากเท่าไหร่มันก็อาจจะบ่งบอกได้ว่าไตเรายิ่งเสื่อมมากเท่านั้นเปล่าครับ ถูกต้องครับโปรตีนปกติเราจะมีโปรตีนรั่วได้เล็กน้อยมากๆซึ่งโปรตีนที่รั่วปกติจะไม่ก่อฟองนะครับแต่ว่าถ้ารั่วเยอะๆยิ่งเยอะฟองก็จะยิ่งเยอะนะครับแล้วก็ถ้ายิ่งโปรตีนรั่วเยอะอาจจะมีอาการร่วมเช่นบวมความดันสูงอันนี้ก็คือถ้ายิ่งมีอาการพวกนี้ยิ่งบ่งบอกว่าให้ระวังว่าคุณมีโปรตีนรั่วมากๆในปัสสาวะแล้วก็อีกอันนึงนอกจากเรื่องของฟองแล้วหลายคนสนใจเรื่องของสีปัสสาวะนะครับวันนี้เราเอามาทั้งหมด6สีด้วยกันนะครับเนาะอันนี้ยกตัวอย่างคือสีปัสสาวะนะครับอยากให้คุณหมอนั้นอธิบายให้หน่อยครับว่าสีถ้าเราฉี่ออกมาเป็นสีแบบนี้เนี่ยมันอาจจะบ่งบอกว่าไตเราทำงานเป็นยังไงบ้างครับโอเคก็มาดูอันแรกก่อนว่าฉี่ปกติสีเหลืองจางเนี่ยบ่งบอกว่าภาวะน้ำในร่างกายเนี่ยน่าจะพอดีเพียงพอเหลืองจางประมาณนี้ถือว่าสุขภาพดีแล้วนะครับผมอาจจะมีบางคนเนี่ยที่รู้สึกว่าต้องกินน้ำเยอะๆมากๆจนปัสสาวะใสแบบเป็นน้ำเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นพิษกับร่างกายได้ถ้าเรากินน้ำปริมาณมากจนเกินไปอาจจะทำให้เกิดภาวะเกลือแร่เช่นโซเดียมต่ำได้นะครับดังนั้นถ้าปัสสาวะกินน้ำเพียงพอเช่นวันละ2 ลิตร2 ลิตรครึ่งแล้วออกมาเป็นสีประมาณนี้ก็ถือว่าสุขภาพดีแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอันที่2นะครับก็จะเป็นสีออกเหลืองเข้มหน่อยอาจจะเกิดจากการภาวะขาดน้ำหรือเสียน้ำเยอะเสียเหงื่อเยอะจากการออกกำลังกายหนักๆถ้าสมมติว่าเราปัสสาวะเป็นสีนี้เนี่ยให้ตระหนักเอาไว้เลยว่าเฮ้ยวันนี้เรากินน้ำน้อยไปหรือเปล่าหรือเราเสียน้ำเสียเหงื่อเยอะไปหรือเปล่าวิธีการแก้ไขคือถ้าปัสสาวะมาเป็นสีนี้ก็ให้ดื่มน้ำเพิ่มนะครับเช่นเดิมเคยดื่ม2 ลิตรแต่วันนี้ออกกำลังกายหนักๆ2 ลิตรอาจจะไม่พอแล้วอาจจะต้องเพิ่มเป็น2 ลิตรครึ่งถึง3 ลิตรจนกว่าปัสสาวะรอบต่อไปเนี่ยจะเป็นสีเหลืองจางนั่นเองนะครับอันที่3ออกเป็นสีส้มนะครับสีส้มเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่มักจะเกิดจากพวกสารสีต่างๆเช่นพวกสีผสมอาหารหรือพวกกลุ่มยาบางกลุ่มเช่นคนไข้ที่เป็นโรควัณโรคก็ต้องทานยานะครับจะมีกลุ่มยาที่เรียกว่าไรแฟมพิซินเนี่ยอาจจะทำให้ปัสสาวะออกมาเป็นสีส้มก็ถ้าทานยาอยู่นะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมถือว่าเป็นพวกสารสีที่ขับออกมาเฉยๆอันที่4นะครับเป็นสีที่ออกแดงเนี่ยสิ่งที่เรากังวลคือมีเม็ดเลือดแดงหรือว่ามีเลือดปนออกมาหรือเปล่าซึ่งก็จะมีสาเหตุครับเช่นการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะครับ2พวกโรคไตอักเสบ3เป็นพวกนิ่วในทางเดินปัสสาวะนะครับแล้วก็การมีอุบัติเหตุที่กระทบกระแทกกับพวกกระเพาะปัสสาวะก็จะสามารถทำให้มีปัสสาวะปนออกมาเป็นเลือดได้ถ้าอย่างนั้นอย่างเงี้ยควรรีบไปหาหมอเลยไหมครับถูกต้องถ้าปัสสาวะออกมาเป็นแบบนี้นะครับอย่ารอครับรีบไปพบแพทย์เลยครับผมต้องไปตรวจปัสสาวะเพิ่มเติมคือบางคนอาจจะแบบว่าฉี่ครั้งเดียวเป็นเลือดครั้งต่อไปอาจจะไม่เป็นรอก่อนผมว่าครั้งแรกครั้งเดียวก็น่าจะต้องไปแล้ว ต้องรีบไปหาสาเหตุนะครับผมเขียวนะครับเขียวอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับก็อาจจะเกิดจากพวกยาบางกลุ่มก็ได้ที่เราใช้กันหรือเป็นพวกการติดเชื้อพวกแบคทีเรียที่ชื่อว่าพวกซูโดโมนาสนะครับถ้าทำให้เกิดการติดเชื้อในปัสสาวะอาจจะทำให้ปัสสาวะเป็นสีเขียวดังนั้นถ้าเจอปัสสาวะสีเขียวเนี่ยไม่ควรรอแล้วครับรีบไปโรงพยาบาลเลยนะครับแต่มันก็จะมีอาการแบบแสบขัดเจ็บอะไรอย่างนี้ด้วยไหมใช่ถ้าอาการก็จะเป็นพวกปัสสาวะแสบขัดมีไข้นะครับพวกนี้จะเป็นอาการของพวกการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะอันสุดท้ายดูน่ากลัวมากเพราะว่าเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเนี่ยถ้าเป็นมักจะมีอาการอะไรสักอย่างแล้วเพราะว่าสีน้ำตาลในปัสสาวะเนี่ยอาจจะเกิดจากพวกกล้ามเนื้อสลายการบาดเจ็บของกล้ามเนื้ออย่างรุนแรงซึ่งมักจะมีเหตุนำครับเช่นการออกกำลังกายหนักๆหรือการมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บรุนแรงหรือการติดเชื้ออะไรบางอย่างซึ่งถ้าปัสสาวะเป็นสีนี้เนี่ยอันนี้รอไม่ได้อันนี้เรียกว่าวิกฤตเลยต้องรีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาทันทีครับผมเหมือนที่เราเห็นว่าแบบนักวิ่งมาราธอนวิ่งนานๆขาดน้ำไม่ดื่มน้ำขาดเกลือแร่แล้วก็พอกลับไปที่บ้านปัสสาวะกลายเป็นสีนี้ถูกต้องอันนี้ก็ควรรีบไปโรงพยาบาลอันนี้ถือว่าไม่ใช่ว่าแค่อัดน้ำเข้าไปถูกต้องอันนี้ถือว่าวิกฤตแล้วครับแสดงว่ามีภาวะกล้ามเนื้อสลายอาจจะมีไตวายแล้วด้วยครับทั้งหมดเรื่องของโรคไตที่พูดมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟองนะครับเรื่องของไตวายเฉียบพลันหรือสีของปัสสาวะต่างๆครับถ้ารวมๆเนี่ยมันมีสัญญาณของโรคไตอะไรบ้างที่เราเริ่มต้องสังเกตแล้วนะแล้วไปหาหมอครับโอเคอย่างแรกก็คืออาการของ
ผิดปกติของปัสสาวะก่อนเลย ครับ สีอะไรก็แล้วแต่ที่เราปัสสาวะออกมาแล้วไม่ใช่สีเหลืองจางหรือไม่ใช่สีเหลืองเข้มที่เกิดจากขาดน้ำทั่วๆไปนะครับถ้ามีปัสสาวะสีผิดปกติปัสสาวะออกน้อยปัสสาวะตอนกลางคืนมากกว่า1ครั้งนะครับหรือว่าปัสสาวะเป็นฟองมากๆพวกนี้เป็นสัญญาณที่ต้องไป2มีความดันโลหิตสูงเช่นเมื่อก่อนวัดความดันมาตลอดปกติตลอดแต่ช่วงนี้ไปวัดความดันแล้วความดันเกิน140 90ขึ้นไปอาจจะเป็นสัญญาณของโรคไตได้3ก็จะเป็นพวกอาการของเสียข้างในร่างกายครับเช่นซึมเหนื่อยง่ายเพลียง่ายนะครับหรือว่ามีอาการบวมพวกนี้เป็นสัญญาณที่จะบอกว่าคุณอาจจะกำลังเป็นโรคไตคราวนี้ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขครับบอกว่าคนไทยบริโภคเกลือและโซเดียมมากกว่า WHO แนะนำเกือบถึง2เท่านะครับและเขาพบว่า5ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไทยเป็นความดันโลหิตสูงมากขึ้นเกือบ4ล้านคนนะครับปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของอาหารการกินโซเดียมที่เรากินเข้าไปหลายคนอาจจะคิดว่าการกินโซเดียมเนี่ยมันอาจจะทำให้เราตัวบวมกระหายน้ำนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้เรามีความดันที่สูงมากขึ้นและกระทบไตของเราไอความดันเนี่ยมันกระทบไตของเราในระยะยาวยังไงบ้างครับ อันดับแรกคือ WHO หรือองค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำให้เรารับประทานเกลือหรือว่าโซเดียมนะครับโซเดียมเนี่ยไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันครับคนไทยโดยเฉลี่ยแล้วรับประทาน1วันประมาณ 4,000 มิลลิกรัมก็คือเกิน2เท่าทีนี้เราก็รู้กันแล้วอยู่แล้วว่าการกินเค็มเท่ากับความดันสูงแต่ว่าวันนี้สิ่งที่จะบอกก็คือว่ากินเค็มไม่ใช่แค่ความดันสูงอย่างเดียวเพราะว่าสิ่งที่ตามมาหลังจากการกินเค็มเนี่ยมันมีมากกว่านั้นเยอะเช่น1ความดันสูงแน่นอน2คือไตเรื้อรังตามมาแน่นอนนะครับนำไปสู่การล้างไตได้3คือหัวใจครับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหัวใจวายหัวใจล้มเหลว4เรื่องของสมองเส้นเลือดสมองตีบแตก5เรื่องของการเกิดนิ่วในทางเดินปัสสาวะแล้วก็ทำให้กระดูกบางด้วยแล้วก็6ยังสัมพันธ์กับโรคมะเร็งเรื่องของมะเร็งกระเพาะอาหารการกินเกลือมากจะเห็นได้ว่ามันสัมพันธ์กับอวัยวะสำคัญต่างๆของร่างกายมากๆนะครับและข้อดีถ้าเรามาดูเรื่องของอาหารนะครับเนาะบางคนบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากกินเกลือมากหรือโซเดียมมากก็ลดอาหารที่มีรสชาติเค็มนะครับแต่จริงๆแล้วอาหารบางประเภทไม่ได้เค็มแต่มีเกลือเยอะอันนี้จริงหรือเปล่าครับจริงครับเราจะคุ้นกันแค่ว่าอาหารเค็มสิถึงจะเป็นโซเดียมเกลือน้ำปลาซีอิ๊วซอสปรุงรสเต้าเจี้ยวเท่ากับโซเดียมแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเอาโซเดียมมาทำอุตสาหกรรมอาหารโดยเฉพาะอาหารแปรรูปเช่นแหนมไส้กรอกกุนเชียงก็จะมีโซเดียมไอศครีมวุ้นเจลลี่ไข่มุกก็มีโซเดียมน้ำอัดลมอาหารกระป๋องต่างๆก็มีโซเดียมแล้วก็พวกเบเกอรี่ครับเบเกอรี่ผงฟูก็เป็นส่วนประกอบของโซเดียมจะเห็นได้ว่าเรากินโซเดียมไม่ใช่แค่อาหารที่มีรสชาติเค็มแต่มันคืออาหารที่เรากินแทบจะทุกมื้อแล้วก็ทุกวันเพราะฉะนั้นถ้าเรารวมอาหารทุกประเภทที่เรากินในแต่ละวันเนี่ยยังอยู่ในเมืองไทยแล้วชอบกินอาหารไทยผมว่ามันเกินแน่นอนถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นอาหารจริงนะครับหรือว่าอาหารแปรรูปหรือขนมหวานเมื่อกี้ก็ขนมหวานมันมีโซเดียมด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดว่าขนมหวานนึกว่ามันมีแต่น้ำตาลแต่จริงๆมันอาจจะมีโซเดียมแฝงอยู่เพราะฉะนั้นถ้ารวมกันต่อวันเนี่ยอย่างเมื่อกี้พี่หมอได้บอกไปว่าเราไม่ควรกินเกิน 2,000 อันนี้เกินแน่นอนนะครับเนาะแล้วความดันนะครับมันส่งผลกระทบต่อไตเรายังไงบ้างครับการที่เรากินเกลือเข้าไปเยอะๆนะครับจะทำให้เกิดการคั่งเกลือทำให้เกิดการคั่งน้ำในร่างกายนำมาสู่ความดันโลหิตสูงการที่เรามีความดันโลหิตสูงนานๆเนี่ยจะทำให้หน่วยการกรองไตเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นและนำไปสู่ภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะทำให้การกรองไตเนี่ยค่อยๆเสื่อมลงเรื่อยๆแล้วก็นำไปสู่ไตวายเรื้อรังระยะท้ายได้เพราะฉะนั้นถ้าเรากินเค็มบ่อยๆความดันเราสูงขึ้นมากเรื่อยๆถูกไหมครับแล้วมันต้องสูงนานเท่าไหร่แล้วมันถึงจะไปทำให้ไตของเราเริ่มทำงานไม่ดีครับการที่เราเริ่มเป็นความดันโลหิตสูงแล้วก็ติดต่อกันนานๆโดยที่เราไม่ได้รักษาครับผมอาจจะไม่ได้มีตัวเลขชัดเจนว่าต้องกี่เดือนกี่วันหรือกี่ปีแต่การที่เรามีการความดันโลหิตสูงต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็ส่งผลกับไตในอนาคตแน่นอนคราวนี้เดี๋ยววันนี้เรามาจำลองแล้วกันนะครับว่า1มื้อถ้าเรากินอาหารในเมืองไทยเนี่ยอาหารทั่วๆไปแล้วกันนะครับว่า1มื้อที่เรากินเนี่ยมันจะให้โซเดียมเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับในอาหารเอายกตัวอย่างแบบต่อมื้อนี้ละกันนะครับมื้อนี้ที่เราอยากกินนะครับก็มีจับฉ่ายนะครับต่อมาด้วยเรื่องของข้าวผัดทะเลนะครับแล้วก็มีของโปรดของคนไทยนะครับก็อันนี้เป็นส้มตำปูนะครับแน่นอนกินอาหารทะเลเราก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับอันนั้นฝากพี่หมอปิ๊นแนะนำหน่อยครับว่าถ้าเรากินอาหารมื้อนี้เนี่ยมันจะให้โซเดียมหรือเกลือเราประมาณเท่าไหร่ครับโอเคถ้างั้นก่อนอื่นเดี๋ยวผมแนะนำก่อนว่า
ปริมาณเกลือที่คนเราควรจะได้รับไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมของโซเดียมนะคือประมาณไหนเนาะครับอันนี้คือกินต่อวันถูกไหมครับใช่1ช้อนชานะครับต่อ1วันเราบริโภคเกลือได้แค่1ช้อนชา 2,000 มิลลิกรัมก็จะเท่านี้นะครับผมเท่านั้นนะครับ okay อันนี้ก็คือประมาณ 2,000 มิลลิกรัม2,000 มิลลิกรัมต่อวัน 2,000 มิลลิกรัมของโซเดียมทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเรากินมื้อนี้ทั้งหมดนะครับกินแบบหมดเกลี้ยงเลยนะครับกินน้ำด้วยก็จะเริ่มจากเบาๆก่อนจับฉ่ายจะมีโซเดียมประมาณ370มิลลิกรัมของโซเดียมนะครับดูฟังเฮลตี้ดูจะเฮลตี้นะครับผมเทียบกับเกลือก็จะประมาณเกือบช้อนเล็กนี้นะครับผมอันนี้คือจับฉ่าย370มิลลิกรัมของโซเดียมต่อมาครับเริ่มหิวข้าวก็จะเป็นข้าวผัดทะเลข้าวผัดทะเลเนี่ยใน1จานจะมีโซเดียมประมาณ750มิลลิกรัมนะครับถ้าเราลองตักดูอันนี้คือประมาณ750มิลลิกรัมโซเดียมนะครับแต่เรากินพร้อมกับน้ำจิ้มแน่นอนครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเพราะว่าเรามีกุ้งมีหมึกใช่ไหมครับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้คือหนักสุดเลยหนักสุดถ้าเรากินหมดถ้วยตวงนี้นะครับจะมีโซเดียมอยู่ประมาณ 7,000 มิลลิกรัม7,000 มิลลิกรัมก็ต้องเปลี่ยนช้อนเป็นช้อนใหญ่นะครับดังนั้นถ้าซดหมดนะครับซดน้ำจิ้มหมดเลยซดน้ำจิ้มหมดเลย4,000 นะครับ 4,000 6,000เพราะ1ถ้วยตวงให้ 2,000 มิลลิกรัม1ช้อนนะครับ1ช้อนชา 2,000 มิลลิกรัมครับเนี่ยครับถ้าเราซดน้ำจิ้มซีฟู้ดหมดถ้วยตวงเนี้ยก็ 7,000 มิลลิกรัมกว่าๆครับผมแล้วก็สุดท้ายด้วยส้มตำปูใน1จานจะมีประมาณ 1,300 มิลลิกรัมของโซเดียมนะครับ 1,000 นะครับก็จะอันนี้คือ 1,000 อีกสัก300กว่ามิลลิกรัมก็จะประมาณนี้โดยสรุปแล้วมื้อนี้นะครับถ้าเรารับประทานทั้งหมดนี้เลยนะครับคนเดียวแล้วก็สดน้ำจิ้มจนหมดกินน้ำส้มตำจนหมดเราก็เท่ากับได้เกลือเนี่ยประมาณนี้เลยอันนี้คือประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณ 9,000 กว่ามิลลิกรัม 9,000 ต่อมื้อถูกต้องซึ่ง 2,000 แค่นี้ต่อวัน 2,000 ต่อวันเท่านี้ 9,000 ต่อมื้อขนาดนี้นะครับผมอิ่มเกลือมากกว่าอิ่มเกลือนะครับผมถูกต้องสมมุติอันนี้เป็นข้าวเย็นละกันนะครับแน่นอนมื้อดึกต้องมีต่อในคนไทยนะครับอาหารที่เราต้องตบท้ายมื้อดึกเสมอนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับรสชาติเผ็ดเปรี้ยวสะใจอันนี้ให้เกลือเท่าไหร่ครับถ้าเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้าเป็นซองนะครับ1ซองจะให้เกลือโซเดียมประมาณ 1,300 ถึง 1,800 มิลลิกรัม 1,300 ถึง 1,800 มิลลิกรัมทั้งนั้นผมเติมให้อีกนิดนึงก็จะเป็น 1,000 นะครับแล้วก็อีกตรงนี้ครบหมื่นพอดีสุดๆครับ10,000 กว่านะครับของโซเดียมแค่มื้อเย็นแล้วก็มื้อดึกเราจะได้โซเดียมเยอะมากสุดๆครับผมโอเคก็แต่อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆถูกไหมครับไม่ได้บอกว่าให้กลัวว่าอาหารที่เรากินเนี่ยโซเดียมมันเยอะขนาดนี้เราจะเป็นโรคไตเราจะเป็นความดันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนหลายคนเนี่ยที่ฟังพอดแคสต์นี้อยู่แล้วกันนะครับให้ดูว่าอาหารที่เรากินน่ะเราได้เลือกหรือเปล่าวิธีการทำนะครับแน่นอนดีที่สุดคือถ้าคุณเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วคุณก็กะได้ปริมาณที่เกลือหรือน้ำปลาที่คุณเติมเข้าไปคุณใส่ประมาณเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเวลาที่คุณไปกินข้างนอกเนี่ยคุณก็ต้องเอะใจแล้วนะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาอาจจะใส่เกลือหรือใส่โซเดียมที่มันเยอะมากๆนะครับทำให้มันเป็นโซเดียมที่แฝงเข้าไปในอาหารของเราทุกชนิดโดยเฉพาะน้ำจิ้มนะครับถ้าเป็นอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วถ้าน้ำจิ้มแจ่วครับน้ำจิ้มซีฟู้ด1ถ้วยตวงอย่างที่ผมบอกนะประมาณ 7,000 ครับ 7,000 มิลลิกรัมแต่ถ้าเป็นน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยจะใช้ส่วนผสมของน้ำปลาด้วยเยอะกว่านี้ดังนั้นน้ำจิ้มแจ่ว1ถ้วยตวงจะมีประมาณ 9,000 มิลลิกรัมของโซเดียม 9,000 มิลลิกรัมใช่ครับโหถ้าจิ้มเยอะก็คือเต็มๆเลยรับเกลือเต็มรับเต็มแล้วถ้ามื้อนั้นมีส้มตำอีกอะไรอีกยิ่งมากกว่านั้นไปอีกก็เลยไม่แปลกว่าทำไมคนไทยเนี่ยเรามีโรคไตหรือว่าเราเป็นความดันเพิ่มมากยิ่งขึ้นถูกต้องครับแต่เรามีทางออกนะครับเนาะคุณหมอแนะนำยังไงบ้างครับถ้าสำหรับเราต้องใช้ชีวิตอย่างเงี้ยต้องกินอย่างเงี้ยทุกวันเราต้องเปลี่ยนยังไงบ้างครับคือคนไทยเรากินอาหารรสจัดจริงๆเค็มจัดหวานจัดปรับจริงๆปรับได้ไหมปรับได้อยากให้ปรับเขาเรียกว่าอะไรพฤติกรรมการกินแล้วกันครับว่าปรับลิ้นเราให้ชินกับอาหารที่รสอ่อนลงหน่อยนะครับเช่นถ้าเรายังอยากกินอาหารพวกนี้อยู่ก็จะต้องมีการคิดแล้วว่าวันนั้นจะต้องกินยังไงเช่นนะครับเรากินซีฟู้ดใช่ไหมครับปกติเราจะจิ้มน้ำจิ้มทุกคำทุกชิ้นที่เรากินก็อาจจะต้องมีการตระหนักนิดนึงว่าเฮ้ยเราจะกินแค่
จิ้มแค่1ครั้งพอ ไม่ต้องให้หมดถ้วยถูกต้องอาจจะแค่พอรู้รสพอรู้สึกว่ามันอร่อยแล้วก็อาจจะโอเคแล้ว2ถ้าเป็นส้มตำก็อาจจะต้องเลือกกินเช่นเราก็กินเนื้อกินเส้นแต่ว่าตัวน้ำส้มตำเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปซดมันนะครับรวมถึงพวกเนี่ยครับน้ำแกงน้ำในพวกกับข้าวต่างๆพยายามหลีกเลี่ยงการที่เราไปซดน้ำมันนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยรับปริมาณโซเดียมน้อยลงโดยที่เรายังกินอาหารที่เป็นอาหารพื้นบ้านของพวกเราเหมือนเดิมได้แล้วก็ถ้าสมมติมื้อนี้เรารู้แล้วว่าเรากินเพียงพอแล้วนะโซเดียมได้เรียบร้อยแล้วจริงๆมื้อเย็นอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ถูกต้องนะครับหรืออาจจะไปกินอย่างอื่นนะครับที่มันไม่มีโซเดียมอาจจะกินเป็นแอปเปิลหรือกินเป็นผลไม้อะไรก็ได้ถูกต้องครับผมคราวนี้เราเห็นไปแล้วว่าเมื่อกี้เนี่ยอาหารที่มันมีโซเดียมสูงเนี่ยมันก็ทำให้ไตของเราเสื่อมได้ถูกไหมครับคราวนี้ขอเปลี่ยนอาหารบ้างนะครับอาหารที่มันหวานๆมากที่มันมีน้ำตาลเยอะมากๆคราวนี้ถ้าเรามีน้ำตาลในเลือดที่สูงมากหรือค่าน้ำตาลสะสม HbA1c ที่มันสูงสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยมันกระทบต่อค่าไตของเรายังไงบ้างครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะว่าปัจจุบันนะคนไทยเราเนี่ยล้างไตหรือว่าเป็นไตวายเรื้อรังระยะท้ายอันดับ1จากเบาหวานเบาหวานเป็นสาเหตุที่ทำให้มีน้ำตาลในเลือดสูงพอน้ำตาลสูงนานๆจะทำให้หน่วยการกรองไตของเราทำงานหนักใช่ไหมครับทำให้เกิดภาวะเรื่องของโปรตีนรั่วในปัสสาวะทำให้เกิดการบาดเจ็บของหลอดเลือดฝอยในไตและสุดท้ายก็เป็นไตวายเรื้อรังปกติเราจะเข้าใจว่าต้องเป็นเบาหวานใช่ไหมไตถึงจะพังแต่ปรากฏว่าปัจจุบันเนี้ยไม่ใช่แค่ต้องเป็นเบาหวานน้ำตาลต้องสูงมากๆแล้วถึงจะเป็นไตอย่างเดียวปัจจุบันพบว่าแค่เราเริ่มมีภาวะน้ำตาลสูงหรือว่าภาวะที่เรียกว่าภาวะก่อนเบาหวานหรือ pre-diabetes เนี่ยถ้าสมมติว่าน้ำตาลเริ่มสูงสะสมมานานๆมีงานวิจัยครับที่เป็นการรวบรวมคนเนี่ยประมาณสัก 2.8 ล้านคนติดตามในจาก15งานวิจัยเนี่ยพบว่าการที่เราเริ่มมีภาวะน้ำตาลสูงในเลือดสัมพันธ์กับการเกิดโรคไตเรื้อรังใหม่เมื่อเทียบกับคนปกติเนี่ยมากถึง 21% ดังนั้นมันมีความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรงนะครับแต่ว่าพบว่าแค่น้ำตาลเริ่มสูงไม่ต้องไปแตะเกณฑ์เบาหวานก็เริ่มมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตเรื้อรังได้แล้วดังนั้นมันเลยเป็นการสร้างความตระหนักรู้แล้วว่าปัจจุบันเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ควรจะปล่อยให้ร่างกายเนี่ยเราไปแตะถึงภาวะก่อนเบาหวานได้ด้วยซ้ำเพื่อจะป้องกันการเกิดความเสื่อมของไตด้วยใช่ไหมครับถ้าเราดูแลตัวเองไม่ให้เป็นเข้าสู่ภาวะน้ำตาลเกินดีสุดไม่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าอย่างน้อยเราควบคุมภาวะน้ำตาลในเลือดของเราได้อย่างน้อยการที่ทำให้ไตของเราเสื่อมน้อยลงก็จะเกิดน้อยลงนะครับคราวนี้หลายคนก็ฟังมาแล้วโอ้ท้อใจจังเลยกินเค็มก็กระทบไตกินหวานก็กระทบไตปล่อยมันไปเถอะนะครับ เราต้องใช้ชีวิตถ้าเราปล่อยมันไปประมาณ 5-10 ปีสุดท้ายแล้วเนี่ยค่อยไปรักษาอันนี้มันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพเราไงบ้างครับส่งผลแน่นอนเพราะว่าถ้าเรากินรสจัดเนาะเค็มจัดรู้แล้วว่าทำให้ไตเสื่อมหัวใจเส้นเลือดสมองตีบนะครับเป็นนิ่วได้เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารได้กินหวานจัดเป็นเบาหวานได้น้ำหนักเกินได้ไขมันพอกตับได้ดังนั้นถ้าเราเอา2สิ่งนี้มารวมกันในชีวิตประจำวันแล้วกินต่อเนื่องกันไปสัก10 ปีรับรองเป็นภาระกับเรื่องของหัวใจเส้นเลือดสมองเส้นเลือดหัวใจแล้วก็นำไปสู่ภาวะไตเรื้อรังระยะท้ายจนต้องล้างไตเป็นไปได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพเลยยังกินเหมือนเดิมยังกินเค็มเหมือนเดิมหวานเหมือนเดิมสุดท้ายแล้วเนี่ยใน50 ปีภายในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะเข้าสู่เรื่องของการล้างไตก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนดีกว่าใช่ครับผมหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าฟอกไตแล้วก็กลัวมากคำนี้เลยต้องไปฟอกไตเพราะมันกระทบต่อเรื่องของคนทั้งดูแลนะครับและตัวของคนไข้เองคราวนี้อยากจะให้คุณหมอแนะนำหน่อยครับว่าระยะไหนของไตที่ถึงจะเริ่มการฟอกไตแล้วนะครับแล้ววิธีการฟอกไตมันคือกระบวนการอะไรครับปกติเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากการที่เราเป็นไตเรื้อรังระยะท้ายก่อนก็คืออัตราการกรองไตต่ำมากๆครับตามสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะครับเรากำหนดว่าถ้าสมมติว่ามีอัตราการกรองไตที่ต่ำกว่า6หรืออยู่ในช่วง 6-15 ร่วมกับมีภาวะแทรกซ้อนนะครับภาวะแทรกซ้อนเช่นมีภาวะน้ำท่วมปอดโพแทสเซียมในเลือดสูงเลือดเป็นกรดมากๆหรือมีภาวะซึมสับสนชักภาวะขาดสารอาหารถ้ามีแค่1ในเกณฑ์พวกนี้ครับในคนไข้ที่มีอัตราการกรองไตในช่วง 6-15 เนี่ยก็เป็นข้อบ่งชี้ในการที่ต้องไปบำบัดทดแทนไตซึ่งปัจจุบันเนี่ยการบำบัดทดแทนไตหรือการล้างไตเนี่ยจะมีหลักๆก็คืออันแรกเป็นการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมอันที่2เป็นการล้างไตทางหน้าท้องอันที่3เป็นวิธีที่ดีที่สุดคือเป็นการปลูกถ่ายไตนะครับซึ่งอันแรกก่อนเป็นเรื่องของการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมคืออะไรเราจะเป็นการทำเส้นเลือดนะครับบริเวณแขนหรืออาจจะมีเส้นเลือดเทียมบริเวณที่อกหรือบริเวณคอเนี่ยนำเลือดออกมาจากร่างกายเอาเลือดออกไปผ่านเครื่องฟอกเลือดนะครับซึ่งจะมีตัวกรองอยู่ตัวกรองตัวนี้จะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนของเสียจนได้เลือดที่สะอาดนะครับแล้วก็เอาเลือดกลับมาคืนสู่คนไข้อันนี้เป็นวิธีที่เรียกว่าฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม
อันดับที่2เป็นเรื่องของการล้างไตทางหน้าท้องก็จะมีการผ่าตัดวางสายเข้าไปในหน้าท้องนะครับในเยื่อบุช่องท้องมีการใส่น้ำยาเข้าไปในช่องท้องน้ำยาก็จะถูกแลกเปลี่ยนโดยใช้ตัวกรองเป็นตัวเยื่อบุช่องท้องของเราเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนของเสียแล้วก็นำของเสียถ่ายออกมาเป็นน้ำยาออกมาสู่ภายนอกนะครับอันนี้เป็นวิธีที่2ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการล้างไตทางหน้าท้องเนี่ยมีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นมีการเช็คเครื่องอัตโนมัติซึ่งสามารถเริ่มล้างได้แค่ตอนที่เรานอนกลางวันสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะครับอันนี้เป็นวิธีที่เรียกว่าการล้างไตทางหน้าท้องวิธีที่3เป็นการปลูกถ่ายไตเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพราะว่าเป็นวิธีที่จะทำให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตใกล้เคียงกับคนปกติมากที่สุดอันนี้คือเปลี่ยนไตไปเลยถูกไหมครับถูกต้องครับก็คือเป็นการรับไตมาปัจจุบันในประเทศเราเนี่ยก็จะมีการรับไตอยู่2แบบแรกคือเป็นการรับบริจาคจากผู้มีชีวิตผู้มีชีวิตก็คือเป็นเครือญาติต้องเป็นเครือญาตินะครับเราไม่มีการซื้อขายไตครับแบบที่2เป็นการรับบริจาคไตจากผู้บริจาคสมองตายก็คือจะเป็นการเข้าคิวกันกับสภากาชาดแล้วก็จะมีการรอรับไตที่ได้จากผู้บริจาคสมองตายนั่นเองนะครับพอได้ไตเข้ามาใหม่ในร่างกายเราเนี่ยเราจะเอาไตมา1ข้างเอาไตมา1ข้างแล้วก็วางผ่าตัดวางไว้ที่ตัวเราไตตัวนี้จะเป็นไตใหม่ทำหน้าที่ในการขับของเสียขับน้ำขับเกลือนะครับดังนั้นทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปล้างไตไม่ต้องไปฟอกเลือดแล้วคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นมากๆแล้วอย่างแบบแรกกับแบบ2สมมุติเรายังไม่ได้ไปเปลี่ยนไตละกันนะครับแบบแรกกับแบบ2แบบแรกนี่ต้องไปทำที่สถานพยาบาลถูกไหมครับแล้วแบบที่2นี่สามารถทำเองที่บ้านได้ไหมหรือว่าต้องไปทำที่สถานพยาบาลนะครับโอเคถ้าเป็นการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยข้อดีก็คือคนไข้ไม่ต้องทำเองก็คือเอาตัวไปที่ศูนย์ฟอกเลือดคุณพยาบาลจะทำหน้าที่ในการจัดการเรื่องของการนำเลือดออกมานะครับอันนี้ก็เป็นแบบแรกแล้วแบบแรกนี่ต้องทำบ่อยแค่ไหนครับที่คนไข้ต้องไปที่ศูนย์พยาบาลอย่างน้อยนะครับสัปดาห์นึง2 วันนะครับแต่ถ้าสมมติว่า2วันแล้วไปเรื่อยๆแล้วมีของเสียข้างอาจจะต้องปรับเป็น3ครั้งต่อสัปดาห์ก็คือเป็น3วันต่อสัปดาห์ก็ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่ศูนย์ฟอกเลือดเนี่ย1ครั้งก็ประมาณ4ชั่วโมง 2-3 วันต่อสัปดาห์ข้อจำกัดของวิธีการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมคืออะไรบ้างนะครับ1ก็คือต้องเดินทางอาจจะมีค่าใช้จ่ายแฝงเนาะต้องเดินทางไปศูนย์ฟอกเลือดแล้วก็การที่เราดึงเลือดออกมาจากตัวเราเนี่ยมันใช้การดึงเลือดที่เร็วแล้วก็ดึงเลือดออกมาปริมาณมากดังนั้นคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของหัวใจเช่นกล้ามเนื้อหัวใจบีบตัวไม่ดีหรือเป็นพวกกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดพวกนี้ครับอาจจะทำให้เกิดการกระตุ้นอาการหรือโรคหัวใจกำเริบได้ในระหว่างที่ฟอกเลือดส่วนแบบที่2ก็คือเป็นการล้างไตทางหน้าท้องเนาะอันนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้างสะดวกเพราะว่าคนไข้ไม่ต้องเดินทางสามารถทำเองได้เช่นทำเองที่บ้านใส่น้ำยาเข้าไปจะมีคนสอนจะมีคุณพยาบาลเนี่ยคอยสอนจนกว่าคนไข้ทำเป็นก่อนนะครับใส่น้ำยาเข้าใส่น้ำยาออกด้วยตัวเองแล้วก็อย่างที่บอกว่าปัจจุบันมีเครื่องอัตโนมัติสามารถเอาเชื่อมต่อเครื่องเนี่ยในเวลานอนเท่านั้นตื่นเช้ามาก็ปลดเครื่องแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติดังนั้นถ้าเราล้างไตทางหน้าท้องเนี่ยจะสามารถใช้ชีวิตได้ไปทำงานได้ไปเรียนหนังสือได้นะครับผมแล้วมันมีข้อดีข้อเสียอย่างอันตัวที่เรากลับไปบ้านทำเองมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างไหมครับโอเคถ้าเป็นการล้างไตทางหน้าท้องนะครับผมข้อดีคือ1ทำเองไม่ต้องเดินทางนะไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางส่วนเรื่องของข้อจำกัดก็คือต้องเตรียมตัวเช่นถ้าเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็ต้องมีการเตรียมน้ำยาต้องมีการเอาน้ำยาไปด้วยหรือถ้าสมมติว่าใช้เครื่องอัตโนมัติก็ต้องมีการเอาเครื่องอัตโนมัติเนี่ยใส่กระเป๋าเดินทางไปด้วยดังนั้นก็คือต้องวางแผนชีวิตนะครับผมแต่ว่าถามว่าคนที่เริ่มฟอกไตแล้วเขาสามารถใช้ชีวิตปกติทั่วไปได้เลยไหมครับหรือมีข้อจำกัดที่ต้องระมัดระวังครับข้อจำกัดมีครับผมอย่างเช่นการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนาะการใช้ชีวิตเหมือนปกติอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเรามีพวกเส้นเลือดที่ใช้ไว้ในการฟอกเลือดใช่ไหมครับดังนั้นเส้นเลือดตรงนี้ต้องรักษาดังชีวิตคือไม่ให้มีการกระแทกห้ามรัดห้ามเจาะเลือดห้ามไปวัดความดันในแขนข้างที่มีเส้นเลือดตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของการล้างไตทางหน้าท้องเนี่ยก็ต้องมีการระวังสายที่อยู่บริเวณหน้าท้องเช่นเดียวกันไม่ให้มันดึงรั้งไม่ให้มีการปนเปื้อนแล้วก็อย่าไปยกของหนักเพื่อไม่ทำให้เกิดเรื่องของไส้เลื่อนนะครับผมแล้วถ้าแบบเผลอแบบเครื่องพวกนี้มันพังหรือมันเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนเลยใช่ไหมครับใช่ครับถ้าเป็นเครื่องในส่วนใหญ่ก็มันจะมีทีมในการดูแลเครื่องเนี่ย24 ชั่วโมงแล้วก็เป็นฮอตไลน์เลยนะครับในการที่ดูแลเรื่องของเครื่องถ้ามีปัญหาก็สามารถที่จะติดต่อเรื่องของทีมดูแลได้เลยแล้วจริงไหมครับที่เขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มฟอกไตแล้วคุณต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตครับโอเคจริงนะครับจริงในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่ไม่จริงอยู่หนึ่งก็คือจริงเพราะว่าเราเป็นไตเรื้อรังไตเดิมเราไม่ทำงานแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปหยุดฟอกเลือดหรือไปหยุดล้างไตทางหน้าท้อง
ของเสียก็จะคั่งน้ำก็จะคั่งทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอดของเสียคั่งซึมชักและนำไปสู่การเสียชีวิตได้ดังนั้นคำตอบก็คือว่าไม่สามารถหยุดฟอกเลือดหรือไม่สามารถหยุดล้างไตทางหน้าท้องได้หากคนไข้เป็นโรคไตเรื้อรังวิธีการเดียวที่จะหยุดการฟอกเลือดหรือการล้างไตทางหน้าท้องได้คือการไปปลูกถ่ายไตครับเท่านั้นเองสำหรับคนที่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายแล้วเลือกที่ได้โอกาสแล้วกันนะครับไปทำปลูกถ่ายไตเนี่ยการปลูกถ่ายไตก็จะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นจริงหรือเปล่าครับจริงครับอย่างที่บอกว่าการปลูกถ่ายไตเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้เขาหยุดฟอกเลือดได้หยุดล้างไตได้แต่มันทำให้คุณภาพชีวิตเขากลับมาใกล้เคียงคนปกติได้มากที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าไตที่เราได้เข้ามาเนี่ยมันจะสามารถขับของเสียได้ดีใกล้เคียงกับไตปกติใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนเดินทางได้ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปวางแผนเรื่องเวลาในการไปฟอกเลือดนะครับผมสามารถกินอาหารได้ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วย1ก็คือสภาพคนไข้ก่อนการผ่าตัดก็ต้องพร้อมยังไงบ้าง1คือต้องไม่มีข้อห้ามในการผ่าตัดไม่มีโรคหัวใจอะไรที่รุนแรงแล้วก็ไม่มีภาวะเรื่องของมะเร็งที่ซ่อนอยู่แล้วก็หลังจากที่ปลูกถ่ายไตไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องกินยากดภูมิไปตลอดชีวิตแล้วก็ต้องระวังเรื่องของการติดเชื้อการปลูกถ่ายไตเนี่ยมันมีข้อดีที่สำคัญที่สุดก็คือ1เมื่อเราเอาการปลูกถ่ายไตไปเทียบกับคนไข้ที่ยังล้างไตอยู่คนไข้ที่ได้รับการปลูกถ่ายไตเนี่ยมีอัตราการรอดชีวิตหรือว่าอยู่ได้ยาวนานกว่าคนที่ยังล้างไตอยู่และอันที่2คืออัตราการเกิดโรคหัวใจในคนไข้ที่ได้รับการปลูกถ่ายไตแล้วเนี่ยจะน้อยกว่าคนไข้ที่ยังเลือกที่จะล้างไตอยู่นั่นเองแล้วการปลูกถ่ายไตหมายความว่าอันนึงแค่เปลี่ยนไปอีกอันนึงอันเก่ายังอยู่ไหมครับถูกต้องหรือว่ายังเก็บอันเก่าไว้อยู่อีกอันนึงและอันใหม่ก็อีกอันนึงถูกไหมครับใช่ครับไตเดิมก็จะอยู่ที่บริเวณบั้นเอวตรงสีข้างเหมือนเดิมส่วนไตใหม่ที่รับเข้ามาก็จะวางไว้ที่บริเวณตรงบริเวณหน้าท้องก็คือทั้ง2อันยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ผมนึกว่าไตเก่าก็ยังอยู่ไตใหม่ก็ยังอยู่โอเคแต่คราวนี้มันมีข้อระมัดระวังไหมครับสำหรับคนที่ไปปลูกถ่ายแล้วคุณจะใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นได้ไหมหรือว่าต้องระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินด้วยหรือการดูแลสุขภาพด้วยครับแน่นอนคือปลูกถ่ายไตมาแล้วเนี่ยเราเอาไตคนอื่นเข้ามาในร่างกายเป็นเนื้อเยื่อของคนอื่นดังนั้นร่างกายของเราเนี่ยฉลาดเรามีภูมิคุ้มกันมีโอกาสที่ถ้าเราไม่กินยากดภูมิเนี่ยมีโอกาสสลัดไตแปลว่าเป็นการต่อต้านเนื้อเยื่อกันและอาจจะทำให้ไตที่เราได้รับมาเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียการทำงานดังนั้นข้อจำกัดของการปลูกถ่ายไตเนี่ยหลังจากที่ปลูกถ่ายไตไปแล้วเนี่ยต้องกินยากดภูมิตลอดชีวิตทีนี้ยากดภูมิมันคือการกดภูมิใช่ไหมครับอาจจะต้องระวังเรื่องของการติดเชื้อดังนั้นคนไข้ต้องดูแลตัวเองดีมากๆคือต้องรักษาสุขอนามัยให้ดีระวังการติดเชื้อกินอาหารที่สะอาดอาหารที่เรากินเนี่ยอาจจะยืดหยุ่นได้มากขึ้นอย่างที่บอกคืออาจจะไม่ต้องไปจำกัดเหมือนตอนที่เรายังล้างไตอยู่คนเราสามารถปลูกถ่ายไตได้กี่ครั้งครับจริงๆอาจจะไม่ได้มีตัวเลขที่บ่งบอกชัดเจนว่าปลูกถ่ายไตได้กี่ครั้งแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรารับไตเข้ามาอันแรกแล้วเนี่ยไตอย่างที่บอกเนาะอะไรก็แล้วแต่ส่งผลกับไตที่ได้มาแล้วไตนี้เกิดไม่ทำงานเราสามารถปลูกถ่ายไตซ้ำอีกได้ครับก็ทำอีกครั้งได้ครับก็วางที่ใหม่ใช่ครับก็จะเลือกวางที่ใหม่สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตครับเรื่องของอาหารการกินเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้แล้วว่าเราเริ่มเป็นโรคไตหรือเป็นโรคไตระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของอาหารการกินเราควรเลือกยังไงบ้างครับคนที่เป็นโรคไตกินไม่เหมือนคนปกติแล้วคนที่เป็นโรคไตก็กินไม่ได้เหมือนกันทุกคนด้วยนะครับขึ้นอยู่กับอะไรบ้างเนาะ1คือระยะโรคไตปกติเราจะเริ่มจำกัดการกินหรือต้องมีระเบียบในการกินเนี่ยในคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังระยะ3 4 5แล้วก็คนไข้ที่ล้างไตไปแล้วนะครับขึ้นอยู่กับอะไรบ้างระยะโรคยิ่งเป็นไตเรื้อรังระยะท้ายๆยิ่งต้องควบคุมการกิน2คือโรคร่วมครับเป็นเบาหวานหรือเปล่าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า3คือผลเลือดของเขาเนี่ยตอนนี้มีค่าเกลือแร่ที่ผิดปกติเช่นค่าโพแทสเซียมค่าตัวฟอสฟอรัสเนี่ยสูงมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักๆที่จะทำให้กำหนดเรื่องของการกินของคนไข้ที่เป็นโรคไตนะครับซึ่งหลักเกณฑ์ในการกินของคนไข้โรคไตก็จะมีหลักง่ายๆครับ1คือยังไงก็ต้องลดอาหารเค็ม2โปรตีนครับโปรตีนอยากให้แบ่งเป็น2กลุ่มคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังแต่ยังไม่ล้างไตต้องจำกัดโปรตีนกินโปรตีนให้พอดีไม่น้อยไปไม่มากเกินไปเพราะว่าโปรตีนที่ถ้าเรากินโปรตีนที่หนักเกินไปในคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังที่ยังไม่ล้างไตนะครับอาจจะทำให้การกรองไตเนี่ยเสื่อมลงเร็วได้ไม่เหมือนกับคนไข้ที่เริ่มล้างไตแล้วคนไข้ที่เริ่มล้างไตแล้วเนี่ยเขาจะมีการสูญเสียพวกกรดอะมิโนไปในการล้างไตดังนั้นกลุ่มคนไข้ที่ล้างไตแล้วต้องเพิ่มโปรตีนดังนั้นหลักการนี้จะต้องให้คนไข้ฟังให้ดีนะครับว่าไตเรื้อรังยังไม่ล้างไตต้องจำกัดโปรตีนให้พอดี
ไตเรื้อรังที่ล้างไตแล้วต้องเพิ่มโปรตีนแล้วก็เป็นเรื่องของโพแทสเซียมเนี่ยมันเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งซึ่งในคนไข้โรคไตเรื้อรังเนี่ยมีโอกาสที่จะสูงอยู่แล้วเพราะเราขับไม่ออกทางปัสสาวะดังนั้นโพแทสเซียมถ้าเรากินเข้าไปเยอะโพแทสเซียมสูงจะเกิดพิษกับหัวใจทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ดังนั้นโพแทสเซียมอยู่ในอะไรอยู่ในผักผลไม้ส่วนใหญ่มักจะมีเกลือและโพแทสเซียมอยู่ก็ต้องจำกัดการกินนะครับผักที่พอทานได้ก็จะเป็นพวกผักสีอ่อนๆผักกาดขาวผักกาดหอมมะระฟักบวบกะหล่ำปีถั่วงอกแล้วก็มีเทคนิคในการทำก็คือผักเนี่ยควรจะไปทำให้สุกก่อนเพื่อเป็นการลดโพแทสเซียมลงอีกอย่างหนึ่งคือกลุ่มผลไม้ก็จะมีโพแทสเซียมใช่ไหมครับโดยส่วนใหญ่แล้วผลไม้ไทยเนี่ยโพแทสเซียมสูงเกือบหมดมีบางชนิดที่โพแทสเซียมต่ำถึงปานกลางที่ต้องเลือกทานกลุ่มพวกนี้ที่พอจะทานได้เช่นพวกส้มโอมะม่วงดิบสาลี่ชมพู่แอปเปิ้ลแตงโมสับปะรดอันนี้เป็นกลุ่มที่พอจะทานได้ในปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของปริมาณน้ำดื่มเมื่อกี้เป็นกลุ่มอาหารเนาะน้ำก็สำคัญเพราะว่าคนไข้โรคไตเรื้อรังเนี่ยถ้ายังไม่ล้างไตเนี่ยก็ต้องดูอาการตัวเองก่อนว่าถ้ายังไม่บวมปัสสาวะออกดีอาจจะยังดื่มน้ำได้ใกล้เคียงปกติเช่น 1.5 ถึง 2 ลิตรต่อวันแต่ถ้าเป็นคนไข้ล้างไตแล้วเนี่ยต้องมีการจำกัดปริมาณน้ำดื่มนะครับผมให้ดื่มไม่เยอะจนเกินไปอย่างเมื่อกี้คุณหมอได้อธิบายมาว่าสำหรับคนที่ฟอกไตไปแล้วกับคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังถูกไหมครับเรื่องของการกินก็จะไม่เหมือนกันคราวนี้มันมีตัวเลขชัดๆไหมครับว่าคนที่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยควรกินโซเดียมต่ำกว่าคนทั่วไปเราบอกแนะนำว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อวันคนที่เป็นเรื้อรังเนี่ยควรต่ำกว่าเท่าไหร่แล้วคนที่เป็นโรคไตแล้วเนี่ยโปรตีนประมาณกี่กรัมต่อวันอะไรเงี้ยครับถ้าเรามาแยกกลุ่มคนไข้ที่ฟอกไตกับยังไม่ฟอกไตนะครับผมโซเดียมยังไงลดเค็มในปริมาณเหมือนเดิมคือน้อยกว่า 2,000 มิลลิกรัมของโซเดียมต่อวันที่แตกต่างหลักๆก็จะเป็นเรื่องของปริมาณโปรตีนในคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังยังไม่ล้างไตตามคำแนะนำเนี่ยแนะนำให้ทานโปรตีนประมาณสัก 0.6 ถึง 0.8 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลต่อ1วันถ้าเราคิดง่ายๆคำนวณมาให้แล้วก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะกินโปรตีนได้ประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะของตัวเนื้อสัตว์นะครับต่อน้ำหนักตัว10กิโลกรัมต่อวัน 2-3 ช้อนโต๊ะต่อน้ำหนักตัว10กิโลกรัมต่อ1วันแปลว่าถ้าหนัก50กิโลกรัมเราจะสามารถกินเนื้อสัตว์ใน1วันได้ประมาณสัก10-15 ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้คือเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับแล้วสำหรับคนที่เป็นฟอกไตอะครับถ้าเริ่มล้างไตแล้วนะครับเราจะมีการเพิ่มโปรตีนมากขึ้นนะครับก็จะอยู่ในช่วงประมาณสัก 1-1.2 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลต่อวันนะครับก็จะต้องมีการคำนวณโปรตีนที่ต้องกินให้เยอะขึ้นนอกจากเรื่องของพฤติกรรมการกินแล้วก็น้ำแล้วถูกไหมครับมันมีพฤติกรรมอะไรบ้างอย่างอื่นที่คนที่ฟอกไตเลยครับเนาะเขาต้องปฏิบัติตัวให้ดูแลสุขภาพดีมากขึ้นนอกจากเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มครับโอเคก็เป็นคำแนะนำโดยรวมของคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังแล้วกันนะครับอันแรกคืออยากให้กินยาให้สม่ำเสมอจะมีคำของคนที่เขาอาจจะเข้าใจว่าเป็นโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไตกินยาเยอะลงไตไหมกินยาเยอะไตจะยิ่งเสื่อมหรือเปล่าอันนี้ก็คืออยากจะให้เข้าใจกันใหม่นิดนึงว่าการที่เราเป็นโรคประจำตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคไตเรื้อรังเนี่ยหากเราได้รับการจ่ายยาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นคุณหมอโรคไตคุณหมอหัวใจคุณหมอเบาหวานการที่เขาจ่ายยาเนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยลดการเกิดโรคอะไรบางอย่างในอนาคตหรือต้องการให้เราชะลอไตเสื่อมให้ช้าที่สุดดังนั้นเนี่ยอยากจะให้กินยาให้ครบให้สม่ำเสมอตามที่แพทย์สั่งไม่ไปหยุดยาเองอันดับ2คือถ้าเป็นโรคไตอยู่แล้วเนี่ยอยากให้วัดความดันที่บ้านนะครับแล้วก็จดความดันไว้นะครับคุมความดันให้ดีความดันตัวบนควรจะไม่เกินสัก130มิลลิเมตรประหลอด3ถ้าเป็นเบาหวานก็พยายามคุมน้ำตาลให้ดีนะครับแล้วก็เรื่องอื่นจะเป็นเรื่องของการกินและการกินอาหารต้องพอดีพอเหมาะปริมาณน้ำก็ต้องพอดีพอเหมาะไม่มากไปไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็เป็นเรื่องทั่วๆไปครับก็คือการออกกำลังกายการคุมน้ำหนักไม่ให้เกินไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไปตรวจติดตามกับแพทย์อย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นก็สำหรับคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังกับคนที่ฟอกไตอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูแลสุขภาพเรื่องของอาหารการกินเป็นหลักเลยนะครับแต่อย่างอื่นก็คล้ายๆคนทั่วไปนะครับอย่าลืมออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอคราวนี้คำถามสุดท้ายนะครับเนาะมันมีความเชื่อว่าถ้าคุณเผลอไปกินอาหารที่เค็มๆรสจัดเยอะๆแล้วทำให้ตัวคุณบวมคุณก็จัดการด้วยการดื่มน้ำไปสิเดี๋ยวน้ำเนี่ยมันไปขับโซเดียมออกอันนี้จริงไหมครับไม่จริงทั้งหมดคือถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเรากินเกลือเข้าไปแล้วไปกินน้ำตามให้มันไปเจือจางถูกไหมครับผมแต่ว่าให้ลองคิดดูว่าถ้าเรากินเกลือเช่นเกลือ1ช้อนใส่น้ำ1แก้ว
กับกินอีกวันนึงเราลองกินเกลือ1ช้อนแต่ใส่น้ำ1ขวดใหญ่ปริมาณเกลือที่เราได้รับเข้าไปในร่างกายจริงๆคือเท่าเดิมถูกไหมครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือปกติถ้าเรากินเกลือเข้าไปในร่างกายเกลือมันเค็มเนาะมันได้เพิ่มความเข้มข้นในเลือดอยู่แล้วมันจะไปกระตุ้นศูนย์การหิวน้ำทำให้เรากินน้ำเพื่อขับเกลือขับน้ำออกถ้าเราเป็นคนปกติที่ไตยังดีนะครับเราจะยังสามารถมีกลไกในการขับเกลือขับน้ำที่เข้าไปเนี่ยออกมาได้แต่หากเป็นคนไข้โรคไตเนี่ยคุณลองคิดดูว่าเขาจะไม่สามารถขับเกลือขับน้ำได้เหมือนคนปกติดังนั้นเกลือกับน้ำไปอยู่ไหนก็จะค้างอยู่ในร่างกายเกิดภาวะน้ำท่วมปอดได้ดังนั้นการกินเกลือแล้วไปกินน้ำให้มันเจือจางเนี่ยถามว่าจะลดผลระยะยาวของเรื่องของโซเดียมที่เกินเนี่ยคำตอบก็คือคงไม่ใช่ยังไงสุดท้ายเนี่ยปริมาณโซเดียมที่กินติดต่อกันระยะเวลานานๆก็ส่งผลให้เกิดความดันสูงเกิดโรคไตตามมาได้เทคนิคที่ดีที่สุดก็คือปรับวิธีการกินลดโซเดียมลดการเอาเข้ามาในร่างกายจะดีที่สุดปริมาณน้ำต่อวันเนี่ยเราควรกินเท่าไหร่ครับเพื่อการดูแลสุขภาพครับโอเคน้ำดื่มนะครับในคนปกติก่อนถ้าเป็นพวกเราปกติเนี่ยเราสามารถดื่มน้ำได้ถ้าเป็นตัวเลขเป๊ะๆคือประมาณสัก30 ถึง 35 ซีซีต่อกิโลต่อวันถ้าเราคำนวณมาประมาณสัก 1.8 ถึง 2 ลิตรครึ่งต่อวันอันนี้คือในคนปกติคนไข้โรคไตเรื้อรังถ้าเป็นไตเรื้อรังระยะแรกๆนะครับที่ยังไม่ได้บวมไม่ได้มีความดันโลหิตสูงไม่ได้มีน้ำท่วมปอดอะไรเนี่ยก็ยังสามารถดื่มน้ำได้ใกล้เคียงคนปกติแต่ถ้าจะเอาปริมาณแบบเป๊ะๆจริงๆเนี่ยแนะนำให้คนไข้ลองตวงปริมาณปัสสาวะของตัวเองใน1วันเช่นเราฉี่ออกมาเท่าไหร่เราสามารถกินน้ำได้เท่ากับปริมาณปัสสาวะบวกเพิ่มอีกประมาณ500ถึง700ซีซีต่อวันเช่นนะครับเราปัสสาวะวันหนึ่ง2ลิตรนะครับปริมาณน้ำวันหนึ่งที่เราทานได้จะประมาณสัก 2.5 ถึง 2.7 ลิตรต่อวันอันนี้คือเป็นปริมาณน้ำที่เพียงพอใน1วันแต่ถ้าเป็นกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังระยะท้ายเริ่มมีอาการบวมอยู่บ้างมีความดันสูงอยู่บ้างอาจจะต้องลดปริมาณน้ำลงเช่นเรากินใน1วันเนาะตวงปริมาณปัสสาวะอาจจะบวกอีกประมาณสัก500ซีซีต่อวันประมาณนี้แต่ถ้าเป็นกลุ่มคนไข้ที่ล้างไตแล้วไม่มีปัสสาวะนะครับคนไข้ที่ล้างไตไปเรื่อยๆระยะหนึ่งเนี่ยปัสสาวะเขาจะหายไปไม่มีปัสสาวะการแนะนำการดื่มน้ำก็คือใน1วันเนี่ยให้ดื่มน้ำได้ไม่เกินสัก800ซีซีถึง 1,000 ซีซีต่อวันเพื่อไม่ให้น้ำเกินครับโอเคครับสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้คุณหมอฝากหน่อยครับสำหรับผู้ชมเนี่ยถ้าสำหรับคนที่เป็นโรคไตอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคไตเรื้อรังหรือว่าคนที่กำลังฟอกไตอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วเขาควรดูแลสุขภาพยังไงแล้วคุณหมออยากให้กำลังใจเขายังไงบ้างครับจริงๆตอนนี้ถามว่าสุขภาพของคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ยตอนนี้สุขภาพกายสำคัญสุขภาพกายอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วเนาะว่าควรจะกินยาอย่างสม่ำเสมอไม่ไปซื้อยาพวกยาสมุนไพรที่ไม่ทราบที่มาไม่กินพวกกลุ่มยาแก้ปวดที่เป็นกลุ่มยาที่อาจจะทำร้ายไตได้คุมความดันคุมน้ำตาลให้ดีแล้วก็ตรวจติดตามอาการอย่างสม่ำเสมออันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วดูแลสุขภาพกายแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพใจเพราะว่าคนไข้โรคไตเรื้อรังโดยเฉพาะกลุ่มคนไข้ที่เขาได้รับการฟอกเลือดหรือว่าล้างไตทางหน้าท้องหรือคนไข้ที่ปลูกถ่ายไตก็ตามเนี่ยเขามักจะมีไอเดียของเขาอยู่แล้วว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าจิตใจเขาอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้นักหรือรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระกับครอบครัวดังนั้นสิ่งที่อยากจะฝากก็คืออยากจะให้คนที่อยู่รอบข้างก็คือเป็นคนในครอบครัวหรือคนรักครับอยากจะให้ช่วยกันซัพพอร์ตให้แรงสนับสนุนเพราะว่ากลุ่มคนไข้เนี่ยถ้าเขาได้รับแรงสนับสนุนทางใจเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยอยากจะสู้ต่ออยากจะดูแลตัวเองแล้วก็ทำให้เขาคุมพฤติกรรมต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขครับและนี่คือรายการ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ